สวัสดีนะครับวันนี้ผมก็จะมาประกอบแบตนะครับผมจะเอามาทำเป็นรถไฟฟ้านะชนิดของแบตก็คือแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับแบตตัวนี้ก็จะใช้ทั้งหมด24ก้อนครับโดยจะมีอุปกรณ์คือแบตก้อนอันนี้เขาเรียกว่าเซลล์แบตนะเซลล์แบตก้อนหนึ่งจะมีแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 3.2 ถึง 3.6 โวลต์นะครับจะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับผมจะใช้ทั้งหมด24ก้อนครับหรือว่า24เซลล์นั่นเองครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เป็น24นะครับผมจะประกอบลงในเคสตัวนี้นะที่ผมได้สร้างขึ้นมาเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กกาลวาไนท์นะครับมาสร้างเป็นกล่องแบตนะมันก็จะมีตัวBMS นะครับอันนี้เขาเรียกว่า BMS นะครับเป็น BMS 24S 72 โวลต์นะครับตัวนี้อยู่ที่ดิชาร์จอยู่ที่60แอมป์นะครับก็เพียงพอนะสำหรับรถไฟฟ้าผมจะใช้กับมอเตอร์ 3,000 วัตต์นะโอเคนะครับก็จะมีตัวรางด้วยนะนี่กล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก่อนที่เราจะประกอบนะครับแบตแต่ละก้อนนี่ครับมันก็ต้องทำการบาลานซ์ก่อนนะการบาลานซ์ก็คือการทำให้โวลต์มันเท่ากันหมดทุกก้อนครับแล้วก็เรียงสลับกันเลยนะครับนี่ครับผมว่าจะประกอบใส่รถคันนี้นะครับอันนี้คือการวางล้อคร่าวๆก่อนนะจะใส่แบตเตอรี่แบบลิเธียมฟอสเฟตนะครับ72โวลต์100แอมป์นะเรามาดูกันนะครับวิธีประกอบยังไงนะเผื่อใครอยากจะทำนะครับมาดูคลิปนี้ทำเป็นแน่นอนครับอุปกรณ์ก็จะมีตัว BMS เนี่ย 24S 72 โวลต์นะครับแบตที่เราเรียงกันเสร็จแล้วนะครับหรือว่าทำการบาลานซ์เสร็จแล้วก็เราก็จับมาเรียงเข้ากล่องครับเราก็จะทำการเอารางตัวนั้นมาใส่นี่นะครับแล้วก็จะเอาใส่นี่เลยนะผมจะไม่ติดเทปสับปะรดนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเวลาจะเมนเทนแนนซ์มันยากครับแกะยากผมจะวางไว้อย่างนี้เลยนะครับก็วางไว้อย่างนี้ครับผมจะทำพอดีกันเลยนะนี่จะประมาณนี้แล้วก็เอาตัวนี้เข้าไปเสียบเข้าไปทีละก้อนแบบนี้เลยครับจนเต็มแล้วมาเช็คโวลต์อีกทีหนึ่งครับพอวางเต็มมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่ขั้วใช้งานก็จะอยู่คู่นี้ครับบวกลบนะครับอันนี้ลบแล้วก็จะเอาบัตรบาร์มาใส่นะก็ใส่รางตัวนี้ด้วยนะประมาณนี้นะครับวิธีการเรียงนะครับเริ่มต้นตัวนี้เป็นขั้วบวกนะบวกลบมาบวกนะครับบวกแล้วก็มาลบมาบวกลบมาบวกไปเรื่อยๆนะครับมาอย่างนี้แล้วก็ทำการใส่บัตรบาร์เข้าไปใส่บัตรบาร์เข้าไปแบบนี้นะครับนี่เขาเรียกว่าการต่ออนุกรมนะครับแบบนี้โวลต์ทั้งหมดมันก็จะมาบวกกันนะไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับพอใส่หมดมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เขาเรียกว่าการต่ออนุกรมนะครับอนุกรมมันจะต่อกันมาแบบนี้นะครับอันนี้ขั้วบวกนะครับอันนี้ขั้วลบต่อมาแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับโดยที่เซลล์เราต้องวางสลับกันมาเรื่อยๆนะครับประมาณนี้นะครับจะใส่รถไฟฟ้าคันนั้นนะครับเป็นรถมิโอนะครับมอไซค์เก่านะก็ทำการใส่น็อตเข้าไปนะครับเรียงมาเรื่อยๆนะแล้วเราก็ทำการยิงน็อตเข้าไปนะครับ
นี่แล้วเราก็ทำการพอเรายิงน็อตหมดทุกตัวแล้วนะครับทำการเช็ค2ขั้วนี้นะครับอันนี้เป็นขั้วบวกอันนี้เป็นขั้วลบนะว่าจะได้โวลต์เท่าไหร่นะครับเอามัลติมิเตอร์นะครับวัดไปที่ DC โวลต์นะDC โวลต์นะครับวัดไปแบบนี้นะ79 โวลต์นะครับวัดดูแล้วได้79 โวลต์ครับโอเคถ้าเราวัดระหว่างเซลล์นะครับมันก็จะได้อยู่ที่ 3.3 นะนี่ครับ 3.32 ทุกเซลล์เลยนะครับต่อไปนะครับเราก็จะทำการติดตั้ง BMS BMS ก็จะเป็นผมได้เข้าหางปลาไว้แล้วนะครับผมจะติดตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับสอดสายเข้าไปใส่โอเคครับเริ่มจากตรงนี้นะผมก็สอดสายเข้ามาตรงนี้ตัวนี้เริ่มจากตัวนี้ครับ B ลบB ลบตัวนี้นะครับเข้ามาลบขั้วลบนี้ก่อนนะอันนี้เป็นขั้วใช้งานนะครับผมได้พันนี้ไว้โอเคก็เส้นบาลานซ์เส้นแรกก็มาด้วยกันนะครับมันจะเรียงกันไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็เข้าด้วยกันนะครับเส้นแรกแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการใส่น็อตเข้าไปเลยใส่น็อตเข้าไปแบบนี้เลยนะBMS ผมก็จะติดฝั่งนี้สายต่อไปก็นี่ครับสายต่อไปก็สายเส้นนี้ครับก็เรียงมาที่จุดนี้ครับไปเรื่อยๆนะเส้นต่อไปก็จุดนี้นะครับจุดนี้นะครับจุดนี้ครับตามเส้นตรงนี้ครับเรียงไปเรื่อยๆนะครับเส้นที่2ก็เข้าตรงนี้เลยนะครับเส้นต่อไปก็เข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการใส่น็อตเข้าไปเลยเส้นแรกเข้าตรงนี้เส้นต่อมาก็มาเรื่อยๆนะเส้นต่อมาก็เข้าตรงนี้โอเคแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับจนครบทุกเส้นนะโอเคครับเมื่อต่อครบทุกเส้นแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือเส้นสุดท้ายนะ เส้นสุดท้ายก็มาจบที่ขั้วบวกตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อสายใช้งานไปด้วยกันออกมาข้างนอกนี่นะครับมันก็จะได้2เส้นขั้วบวกขั้วลบนะผมจะพอดีผมมีสายแบบนี้อยู่นะครับก็ทำมันเป็นสายบวกเลยแล้วกันนะโอ
เจ้าช่องเข้าช่องตรงนี้นะครับแบบนี้เส้นสุดท้ายนะก็จะเข้ามาอย่างนี้แล้วก็บาลานซ์ก็เส้นบาลานซ์ก็เส้นสุดท้ายเส้นนี้นะครับมันก็จะครบเส้นครบเซลล์พอดีแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปทีนี้ก็เก็บสายครับอันนี้ก็ติดไว้ตรงนี้แหละตรงนี้ก็จะเจาะรูฝาปิดแล้วก็เอาออกมาข้างนอกนะครับนี่ครับพอเก็บสายเสร็จก็จะประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับก็พอได้อยู่นะอาจจะไม่สวยงามมากนะแต่ก็ทำใช้งานเองนะครับข้างบนผมก็จะติดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อจะแกะเอามาซ่อมได้นะนี่ทีนี้เราก็จะทำการปิดผนึกมันนะครับนี่โดยแผ่นนี้นะปิดลงไปแบบนี้เลยนะครับนี่ก่อนที่จะปิดก็จะอุดซิลิโคนก่อนนะด้านนี้ถูกแล้วรูถูกจะปิดไปประมาณนี้ก็โอเคนะครับก่อนที่เราจะปิดผมก็จะเอาแผ่นฉนวนแปะลงไปนิดนึงนะประมาณนี้นะครับแปะลงไปแบบนี้เลยโอเคแล้วก็ซิลิโคนอัดเข้าไปอีกกันน้ำนะซิลิโคนช่วยกันน้ำครับเหมือนเราทาประเก็นเลยนะประเก็นฝาสูบนะครับอันนี้คือกันน้ำไม่ให้น้ำมันเข้าได้เพราะว่าเราไปใส่กับรถมอเตอร์ไซค์เก่านะเราต้องทำให้มันกันน้ำได้ก่อนในระดับหนึ่งนะแล้วก็ทำการปิดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับก็ยิงน็อตเข้าไปที่เราเคยยิงไว้นะมันจะตรงน็อตรูเก่ามันนะครับซิลิโคนมันก็จะปิ้นออกมาแล้วก็เก็บงานอีกเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับการประกอบแบต2 เส้นที่ออกมานี่เราก็เอาไปใช้งานได้เลยนะ2 เส้นออกมานี่ครับเอาไปใช้งานได้เลยนี่เป็นเส้นที่เอาไว้ใช้งานนะครับอันนี้เป็นขั้วบวกขั้วลบเป็นระบบไฟ72 โวลต์นะครับจะเอามาใส่รถไฟฟ้าคันนี้นะครับเป็นมีโอรุ่นเก่าๆนะแต่ข้างหลังก็จะเป็นโชคคู่นะครับนี่คอยติดตามดูนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปเต็มในเร็วๆนี้นะครับสวัสดีครับ